สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องวันนี้เพจหรือวันนี้เพจนะคะวันนี้ก็จะมาสอนหาสูตรกิ๊บเก่ากันนะครับเป็นสูตรวงกุดนะคะใครที่ยังไม่รู้นะก็ไปที่การตั้งค่าเลยนะคะการตั้งค่าแล้วก็จะไปที่ความเป็นส่วนตัวค่ะเราเปิดทุกอย่างแล้วนะแล้วก็ไปที่ทั่วโลกนะคะแล้วก็เปิดหมดเลยนะแล้วก็ไปที่เพิ่มเพื่อนเลยนะจ๊ะไปที่เพื่อนน่ะแล้วก็เพิ่มเพื่อนค่ะค้นหาค่ะเราจะบอกสูตรเลยนะคนนี้นะนี่เธอน่ารักมากแต่หน้าตาอุ้ยเนี่ย2 อันนี้นะคะเครื่องแต่งกายของตกแต่งกิ๊บเก่าหมดเลยสำหรับอันนี้บ๊ายบายนะเดี๋ยวใครที่อยากรู้สูตรกดผิดใครที่อยากได้เซตชุดแต่งงานเป็นของกิ๊บเก่านะคะไปดูที่ไดอารี่เราเลยนะนี่นะคะไม่มีใครมาเล่นเลยเพิ่งโพสไป46 นาทีที่แล้วนะคะนั่นนะใครก็ได้กดส่งให้หน่อยเราจะส่งหัวใจให้ทุกวันเลยเนอะอันนี้คือแก๊สหายไปในพริบตาเลยนะจริงเฮ้ยอะไรไม่ตายก็บุญขอบคุณค่ะนามสวัสดีบ๊ายบายเนอะ